ค่าบริการนะครับเป็นอย่างนะซึ่งแยกไม่มีค่ะว่าปีใหม่ใครอยากจะแพ็คใส่กล่องโฟมกลับบ้านก็ได้เช่นกันนะคะบ้านเราจะมีฟู้ดนะคะอยู่ที่บางขุนเทียนชัยทะเลนะคะก็จากพระราม2มาเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวเข้าถนนเทียนทะเลนะคะตรงมาเรื่อยๆเลยซอยเทียนทะเล23มาเล็กน้อยอยู่ขวามือนะคะแวะมาได้ค่ะยิบปูเลยครับยิบปูเลยอันนี้จะมีปูทะเลไข่ค่ะเนี่ยอันนี้ปูไข่แน่นนะคะไข่ทะเลบางขุนเทียนค่ะเนื้อปูธรรมชาตินะคะแล้วก็นี่เนื้อนะคะอันนี้คือปูเนื้อตัวใหญ่เนื้อแน่นค่ะอันนี้เราเล่นกันเลยนะคะพร้อมทานนั่งทานได้ค่ะแล้วร้านเนี่ยขายทุกวันนะคะไม่ได้ปิดเปิดตั้งแต่9 โมงยัน2 ทุ่มค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อค่ะแล้วมาด้านนี้คือไส้ดองราคาน่าจะอยู่หลังป้ายในหนองพร้อมลงเล่นเลยนะคะเล่นไทยแล้วมาด้านนี้เป็นปูเป็นเลยกระเทยก็จะเป็นมันเยอะค่ะนี่เป็นปูกระเทยมันเยอะราคาก็480ค่ะอันนี้ปูกระเทยด้วยนะแล้วผ่านไปก็จะมีไทยนี้380อันนี้แล้วก็นึ่งให้ถ้ากลับบ้านก็ลดได้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหอยฉลามอันนี้ย่างผัดกับพริกเผาอร่อยค่ะแล้วก็หอยแครงอันนี้จากร้านที่ซอยสีรุ้งนะคะอยู่บางขุนเทียนชายทะเลค่ะแล้วอันนี้จะเป็นหอยขมนะคะแล้วก็หอย3 ตัวน้อยแล้วจะขายทุกวันค่ะร้านเป็นซอยสีรุ้งค่ะมีอาหารทะเลมีม้ามีกุ้งหลายอย่างโอเคครับขอบคุณมากครับแจ้งหน่อยครับ